พระพุทธเจ้าสอนธรรมะในบรรดาสัตว์ทั้งหลายซึ่งต่างก็ยังไม่เคยทราบมาก่อนว่าธรรมะเป็นอย่างไรมรรคผลนิพพานเป็นอย่างไรกิเลสตัณหาอาสวะเครื่องกีดขวางตัวเองเป็นอย่างไรต่างไม่มีใครทราบด้วยกันทั้งนั้นและไม่ได้เคยเรียนขั้นปอไข่ปอปลาประถมมัธยมมาเลยต่างก็เป็นผู้มืดอยู่ด้วยกันในทางภายในใจเหตุใดเวลาพระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนและปรากฏเป็นสลักพยัญชนะประถมมัธยมขึ้นมาในลำดับอันเดียวยกตัวอย่างเช่นแสดงเกี่ยวกับบุญกวัตถีทั้งห้าเรื่องศีลก็ไม่ได้แสดงเรื่องสมาธิก็ไม่ได้แสดงแม้ผู้จะระดับจัดฟังธรรมเทศนาก็ดีหรือผู้จะปฏิบัติตนเพื่อทำขั้นใดๆก็ดีในเวลานั้นพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนเราต้องรักษาศีลอย่างนั้นต้องทำสมาธิอย่างนี้แต่ยกเรื่องของอริยสัจซึ่งเป็นของมีอยู่ในพระองค์ท่านและของท่านผู้ฟังทั้งหลายขึ้นแสดงเบื้องต้นก็ยกเวณีทิฏฐิอันตะปะจิตุมาเสวิปัฏฐานแล้วก็แสดงสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะเป็นอันดับที่สองสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะถ้าจะเทียบอุปมาแล้วก็เหมือนกันกับความสว่างเป็นเครื่องส่องทางของผู้ดำเนินจะไปสู่จุดนั้นๆเมื่อได้ยกสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะซึ่งเป็นเครื่องส่องทางแล้วก็ชี้เรื่องวัตถุที่จะเป็นค่าศึกต่อทางเดินและชี้จุดหมายปลายทางของเพื่อผู้เดินทางจะได้ก้าวไปสู่จุดตามที่พระองค์ที่บอกนั้นคือชี้เรื่องของทุกข์และชี้เรื่องของสมุทัยอันเป็นเครื่องกีดขวางทางเดินทุกข์คือเรื่องตัวภัยสมุทัยคือเครื่องกีดขวางทางเดินมรรคคือปัญญาเป็นเครื่องส่องทางการปฏิบัติต่อสิ่งที่กีดขวางจึงมองเห็นด้วยปัญญานั้นจะได้ลื้อฟื้นสิ่งทั้งหลายที่ขัดขวางอยู่นั้นออกไปเป็นลำดับแล้วก็ชี้เรื่องนิโรธะคือผลที่เกิดขึ้นจากการลื้อถอนสิ่งที่เป็นข้าศึกนั้นให้หมดสิ้นไปจากนั้นก็แสดงถึงจุดที่เป็นจุดยอดอันบุคคลได้ปฏิบัติตามแนวทางที่พระองค์ทรงสั่งสอนแล้วจะต้องถึงและประสบโดยลำพังตนเอง
ก็เมื่อทุกท่านที่ได้ไปสดับจากพระพุทธเจ้าไม่ได้เคยศึกษามาก่อนเหตุใดจึงสามารถรู้ได้ยกพระอัญญาโกณทัญญะขึ้นเป็นตัวอย่างซึ่งท่านได้รับผลในขณะฟังเทศน์จากพระองค์ท่านเป็นอุทานออกมาจากความรู้ที่ตนได้รู้ได้เห็นเป็นภาษาบาลีย่อๆว่ายังกินจิสมุดายธรรมสัมบันตังนิโรธธรรมเป็นต้นแต่เนื้อความว่าจะเป็นสิ่งใดก็ตามเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วสิ่งนั้นต้องดับไม่มีอันใดจะตกค้างหรือรอดพ้นจากความดับไปได้เมื่อปรากฏเป็นความเกิดขึ้นมาแล้วความดับย่อมเป็นของคู่กันเป็นอย่างนั้นการกล่าวขึ้นนี้ของพระอัญญาโกณทัญญะกล่าวออกมาจากผลแห่งความรู้ของตนที่ได้เห็นชัดทั้งเรื่องภายนอกคือสภาวะธรรมทั่วไปทั้งเรื่องภายในตัวเองได้แต่เรื่องของร่างกายและสิ่งที่เกี่ยวข้องกับใจว่าทุกสิ่งที่ปรากฏขึ้นมาแล้วต้องดับไปไม่มีส่วนใดจะถือว่าเป็นตนและเป็นของตนได้เลยจึงควรจะไปจับจองเอาโดยใช่เหตุเมื่อพระอัญญาโกณทัญญะได้รู้ได้เห็นเป็นผลขึ้นมาจากการไตร่ตรองในสภาวธรรมทั้งหลายประจักษ์กับใจแล้วก็ได้เป็นอุทานออกมาเป็นองค์พยานของพระพุทธเจ้าในขั้นแรกเรียกว่าได้สำเร็จพระโสดาเหตุที่พระสาวกทั้งหลายมีพระอัญญาโกณทัญญะเป็นต้นได้รู้ได้เห็นในขณะฟังเทศน์นั้นเนื่องจากพระสัทธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงนำมาแสดงนั้นเป็นพระสัทธรรมที่ได้รับรองผลมาแล้ว 100%คือการปฏิบัติของพระพุทธเจ้าก็ชอบด้วยเหตุผลการจะรู้เรื่องหลักธรรมทุกๆประเภทและถอดถอนได้ด้วยอำนาจแห่งการปฏิบัติถูกต้องตามเหตุผลนั้นก็รู้ชัดได้โดยหลักเหตุผลถอนได้ตามหลักเหตุผลที่ถูกต้องเป็นลำดับจนถึงขั้นวิมุตติพุทโธเป็นองค์แห่งศาสดาของพระพุทธเจ้าในอันดับแรกแล้วก็เริ่มเป็นองค์แห่งศาสดาของบรรดาสัตว์ทั้งหลายในอันดับต่อมาธรรมะที่พระพุทธเจ้าทรงรู้ทรงเห็นนั้นไม่ได้เคยไปหยิบยืมและเรียนรู้มาจากผู้ใดผู้หนึ่งซึ่งไม่ใช่เป็นธรรมจิตของตนเองโดยสมบูรณ์แต่เป็นธรรมะที่ได้ทรงปฏิบัติมาโดยลำพังพระองค์เองด้วย และรู้เห็นโดยลำพังพระองค์ด้วยเป็นสันทิฏฐิโกคือรู้โดยเฉพาะพระองค์ผู้ปฏิบัติถูกต้องนั้นธรรมะทุกๆประเภทเมื่อระบายออกมาจากพระโอษฐ์จึงหลั่งไหลออกมาจากความบริสุทธิ์ของพระพุทธเจ้าจึงเป็นธรรมะที่รับรองผลอย่างเต็มที่สำหรับผู้ปฏิบัติ หรือผู้ฟังทั้งหลายเมื่อได้ยินได้ฟังแล้วจึงไม่มีข้อเครียดแค้นสงสัยแม้แต่น้อยหลักแห่งการสอนของทุกพระพุทธเจ้ากับหลักแห่งการสอนของพวกเราแม้จะเป็นธรรมะออกมาจากพระโอษฐ์ของพระองค์เองก็ตามจึงมีความแตกต่างกันโดยที่พระพุทธเจ้าเป็นเจ้าของแห่งธรรมแต่เราเป็นผู้ที่หยิบยืนธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้ามาปฏิบัติในตนเองและเป็นสิ่งที่เป็นหยิบยืนมาแนะนำสั่งสอนผู้อื่น
โดยที่เจ้าตัวรู้บ้างไม่รู้บ้างแต่ก็นำธรรมะนั้นมาแสดงผลที่จะพึงได้รับจึงมีการเหลื่อมล้ำต่ำสูงไม่สม่ำเสมอและไม่ได้เป็นจำนวนมากเหมือนอย่างพระพุทธเจ้าทีนี้เมื่อสาวกทั้งหลายได้ปฏิบัติตามพระองค์ท่านเบื้องต้นก็ได้หยิบยืมความรู้ความฉลาดข้อปฏิบัติเยี่ยงอย่างมาจากพระพุทธเจ้ามาดำเนินเป็นปรากฏผลขึ้นมาศีลก็เป็นศีลของสาวกโดยตรงเพราะได้รักษาเป็นความบริสุทธิ์สมาธิก็เป็นความสงบเยือกเย็นของสาวกโดยตรงปัญญาก็เป็นความเฉลียวฉลาดสามารถถอดถอนกิเลสซึ่งมีอยู่ภายในใจของตนให้สิ้นไปได้โดยลำดับจนถึงกับกิเลสได้ดับไปโดยสิ้นเชิงเมื่อศีลก็เป็นของสาวกสมาธิก็เป็นของสาวกที่หามาได้ปัญญาก็เป็นของสาวกที่คิดค้นพินิจพิจารณาไตร่ตรองโดยลำพังท่านกิเลสก็เป็นสิ่งที่ฝังอยู่ในภายในใจของท่านแต่ได้ถูกถอดถอนด้วยปัญญาของท่านเองจนกลายเป็นวิมุตติขึ้นมาวิมุตติก็กลายเป็นของสาวกโดยสมบูรณ์ไม่ได้หยิบยืมมาจากผู้ใดสาวกองค์ที่สำเร็จโดยสมบูรณ์แล้วเช่นนั้นก็สามารถจะประกาศจะทำตามเยี่ยงอย่างของพระพุทธเจ้าและตามสติกำลังความสามารถของตนให้ได้ผลเป็นลำดับถัดพระพุทธเจ้าลงเพราะฉะนั้นการสั่งสอนของพระพุทธเจ้าและสั่งสอนของสาวกแก่บรรดาสัตว์ทั้งหลายจึงปรากฏผลประจักษ์ใจสำหรับท่านผู้ฟังโดยความตั้งใจแต่ตกมาสมัยของพวกเราธรรมะก็เป็นธรรมะอันเดียวกันผู้ปฏิบัติก็มีความมุ่งจะปฏิบัติให้ถูกทางของพระพุทธเจ้าเช่นเดียวกันผู้สอนก็นำหลักธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้ามาสอนทำไมผลจึงไม่ค่อยปรากฏเช่นเดียวกับพระพุทธเจ้าและสาวกสั่งสอนมาในข้อนี้จึงเทียบได้กับคนที่เป็นหมอมีความเฉลียวฉลาดสามารถในสมุฏฐานของโลกและวิชายามาอย่างเต็มที่กับบุคคลที่ไม่ได้เป็นหมอแต่ตั้งตัวเป็นหมอคือไม่ได้รู้ทางวิชายาด้วยไม่รู้ทั้งสมุฏฐานที่เกิดของโลกว่าเกิดขึ้นมาเพราะเหตุใดด้วย แม้จะนำยาที่สำเร็จรูปมาจากหมอที่แท้จริงก็ตามนำไปรักษาคนไข้ผลที่จะพึงได้รับก็ไม่ค่อยปรากฏเหมือนกับหมอเขาไปทำหน้าที่เองนอกจากจะไม่ได้ผลเป็นที่พึงพอใจแล้วคนไข้บางรายยังอาจจะเกิดความเสียหายและอันตรายเพราะเหตุแห่งบุคคลที่ตั้งตัวเป็นหมอนั้นก็มีจำนวนไม่น้อยเพราะยานั้นเป็นยาที่สำเร็จรูปมาจากหมอจริงแต่ตัวเองไม่มีความรู้ความฉลาดในวิธีการรักษายาจึงไม่ค่อยจะวางให้ถูกจุดของโรคเท่าที่ควรถ้าเป็นหมอด้วยเป็นผู้รู้ทั้งวิชายาและสมุฏฐานของโลกโดยชัดเจนด้วยแล้วผลที่จะพึงได้รับจากการรักษานั้นย่อมมีจำนวนมากมีเมื่อเทียบกับพวกเราทั้งหลายกับพระพุทธเจ้าและสาวกแล้วจึงมีความแตกต่างกันเช่นนี้ธรรมะแม้จะเป็นธรรมะที่สำเร็จรูปมาจากพระพุทธเจ้าองค์บริสุทธิ์ก็ตามแต่เราไม่รู้วิธีจะปฏิบัติต่อธรรมะเพราะเราไม่รู้ธรรมะเป็นแต่หยุดยืนท่านมาเมื่อมาปฏิบัติตนเองก็ไม่ค่อยถูกต้องเป็นลุ่มๆดอนๆสูงๆต่ำๆแม้จะนำไปสั่งสอนคนอื่นก็ไม่ค่อยได้ผลเท่าที่ควรเพราะเหตุแห่งตนไม่ได้เข้าใจไม่ถึงหลักธรรมที่แท้จริงเหมือนอย่างพระพุทธเจ้าธรรมะซึ่งควรจะให้ประโยชน์โดยสมบูรณ์แก่บุคคลผู้มีความสนใจใคร่จะดับกับฟังและปฏิบัติ
ก็เป็นเหตุให้ด้อยลงไปโดยที่ผู้นำมาแนะนำสั่งสอนและผู้ปฏิบัตินั้นไม่เข้าใจในวิธีการปฏิบัติต่อตนเองและวิธีการจะแนะนำสั่งสอนคนอื่นว่าจะต้องแนะนำสั่งสอนอย่างไรหากว่าตนไม่ปฏิบัติให้ถูกต้องตามหลักธรรมของพระพุทธเจ้านั้นด้วยและก็รู้หลักความจริงตามที่พระองค์ท่านสอนไว้โดยภายในจิตใจของตนแจ้งประจักษ์ด้วยผู้นั้นแม้จะไม่สามารถทำหน้าที่ให้เป็นภูมิเหมือนอย่างพระพุทธเจ้าและสาวกก็ตามถึงอย่างไรก็ต้องมีผลเต็มกำลังความสามารถของผู้จะแนะนำสั่งสอนนั้นโดยไม่ต้องสงสัยเพราะเหตุใดเพราะถ้าจะเทียบกับโลกก็เคยมีมาตั้งแต่การนั้นมาไม่ว่าโรคประเภทใดจะต้องเกิดขึ้นในร่างกายของบุคคลและสัตว์ด้วยกันจะให้ชื่อให้นามว่าโรคประเภทใดก็ตามจะต้องให้ชื่อให้นามมาจากโรคที่เกิดขึ้นจากคนและสัตว์ทั้งนั้นยาก็เพื่อแก้โรคและเคยแก้โรคหายมาเป็นเวลานานเมื่อ เรารู้วิธีการของการรักษาโรคด้วยความฉลาดของเราแล้วโรคต้องหายไปเป็นลำดับเช่นเดียวกับครั้งโบราณกาลและยังจะทำบุคคลให้ได้หายจากโรคไปในอนาคตการข้างหน้ามีจำนวนไม่น้อยเพราะโรคกับยาไม่เคยได้เสื่อมสูญไปจากโลกอันนี้นี่ถ้าหากว่าเราเป็นผู้ปฏิบัติให้ถูกต้องตามหลักที่สวดหาธรรมที่พระองค์กล่าวไว้ชอบแล้วก็ต้องปรากฏเห็นผลขึ้นมาอายัมพทันตาคือประจักษ์กับใจโดยไม่ต้องขึ้นอยู่กับธรรมว่าหญิงแม่ชายนักบวชและฆราวาสเมื่อเรารู้เราเข้าใจตามที่เราได้ปฏิบัติมาเรานำความรู้ความเข้าใจและการปฏิบัติที่เราได้ดำเนินมาสั่งสอนคนอื่นผู้อื่นโดยถูกต้องผู้ที่มีความใคร่ต่ออัตธรรมอยู่แล้วอย่างไรก็จะต้องได้รับผลเป็นที่พึงพอใจตามนิสัยวาสนาของผู้นั้นๆเช่นเดียวกับพระพุทธเจ้าและสาวกทั้งหลายอย่างทรงพระชนม์เพราะสัจธรรมเป็นธรรมชาติอันเดียวกันผู้รู้เห็นธรรมก็รู้เห็นธรรมในธรรมชาติอันเดียวกันผู้ที่จะรับโอวาทคำสั่งสอนก็เป็นมนุษย์ประเภทเดียวกันมีกิเลสตัณหาเช่นเดียวกันจะต้องรู้ได้เลยไม่มากก็ต้องน้อยนี่คุณตามที่กล่าวมาทั้งนี้จึงขึ้นอยู่กับการปฏิบัติของพวกเราคือได้ประสบพบเห็นหรือสดับรับฟังจากครูจากอาจารย์ที่มีความเชี่ยวชาญทั้งวิชาการแพทย์ทุกขั้นและวิธีปฏิบัติตามหน้าที่ของความเป็นหมอมาเป็นขนาดเพราะคนที่เขาจะเป็นหมอก็ต้องไปศึกษามาจากหมอก่อนไม่ศึกษามาจากหมอโดยดีแล้วก็จะเป็นหมอที่ถูกต้องไม่ได้ครูที่จะรับความเข้าใจโดยมากก็ต้องได้รับการอบรมสั่งสอนจากครูจากอาจารย์ผู้แน่วแน่ในข้อปฏิบัติและแน่วแน่ในความรู้ความเห็นที่ถูกต้องตามหลักธรรมสรุปความนี้เป็นแล้วเรียกว่าท่านรู้จริงเห็นจริงเพราะท่านปฏิบัติจริงเมื่อเราได้อบรมจากท่านผู้มีความชำนิชำนาญมาเป็นนั้นเราก็มีทางที่จะปฏิบัติให้ถูกและแน่วแน่ต่อทางไม่ใช่ปลีกแยะหรือคดโค้งเป็นเหตุให้กระทั่งเวลาแห่งการปฏิบัติของเราเพียงได้เป็นลำดับและสามารถจะปฏิบัติให้เห็นผลประจักษ์ได้เช่นเดียวกับครั้งพุทธกาลอุบายวิธีที่จะปฏิบัติ
ให้ถูกทางนั้นในหลักธรรมของพระพุทธเจ้ามีมากมายสำหรับนักบวชเป็นอย่างสำหรับฆราวาสเป็นอย่างแต่ว่าเหมือนกันจริงๆก็ไม่ใช่แต่จะว่าผิดแตกต่างกันไปก็ไม่ถูกเทียบกันได้กับว่าผู้หญิงกับผู้ชายจะเป็นผู้หญิงก็เป็นคนเหมือนกันจะเป็นผู้ชายก็คือคนเหมือนกันแต่จะว่าหญิงเป็นผู้ชายก็ไม่ถูกแต่ว่าผู้ชายเป็นผู้หญิงก็ไม่ใช่แต่ว่าหญิงกับชายทั้งสองคนนั้นกลายเป็นคนคนเดียวก็ไม่ถูกเป็นคนละคนแต่เป็นคนเหมือนกันเพราะฉะนั้นการปฏิบัติของนักบวชกับฆราวาสจึงมีความแตกต่างกันอยู่โดยทำนองที่กล่าวมานี้แต่ความรู้ดีรู้สึกดีชั่วบาปบุญคุณโทษนั้นรู้เหมือนกันและธรรมของฆราวาสผู้จะปฏิบัติตามฐานะของตนก็เป็นธรรมที่จะสามารถทำผู้ตั้งใจปฏิบัตินั้นให้ถึงจุดหมายปลายทางได้เช่นเดียวกันกับพระถ้าปฏิบัติให้ถูกต้องตาม หน้าที่และเพศของตนก็มีจุดอันเดียวที่จะถึงเช่นเดียวกันกับฆราวาสจุดแตกกันอยู่แต่ระเบียบของพระวินัยธรรมเรื่องของหลักธรรมแล้วคล้ายคลึงกันมากนะอุบายวิธีที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนไว้ทุกๆประเภทโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับนักบวชผู้เป็นนักบวชจึงควรสนใจอย่างนี้ที่จะพยายามเก็บหอมรอมริบจากข้อปฏิบัตินั้นๆมาให้เป็นชิ้นเป็นอันรวมเข้าเป็นกลุ่มเป็นก้อนเพื่อจะมีกำลังให้สนับสนุนจิตใจของตนเช่นท่านแสดงไว้ว่าธุดงค์13มีบิณฑบาตเป็นประจำเป็นต้นก็เป็นอุบายวิธีแต่ละอย่างเพื่อจะเป็นเครื่องขัดเกลาจิตใจของตนให้มีความผ่องใสขึ้นเป็นลำดับเพราะอำนาจของข้อปฏิบัตินั้นๆฆราวาสมีการให้ทานก็ดีรักษาศีล 5หรือศีล 8ตามการตามเวลาก็ดีหรือเจริญเมตตาภาวนาในบ้านในเรือนก็ดีล้วนแล้วตั้งแต่เป็นอุบายที่จะสนับสนุนจิตใจของตนให้มีกำลังกล้าหรือให้มีความเคยชินต่อการบำเพ็ญบุญที่จะเป็นเหตุให้ไหลมาแห่งความสุขความเจริญและให้มีทางแก่กล้าสามารถในทางการบำเพ็ญบุญณภายในจิตใจเพื่อจะถึงแดนแห่งความพ้นทุกข์อันเดียวกันพระผู้ปฏิบัติต่อสิกขาบทวินัยคือศีลสมาธิปัญญาแยกออกเป็นปริยายก็คือข้อวัดปฏิบัติคือปฏิบัติเป็นประจำวันอยู่ก็เพื่อจะเป็นเครื่องสนับสนุนจิตใจให้มีความแน่นหนามั่นคงขึ้นไปเป็นลำดับเพราะฉะนั้นผู้ปฏิบัติจึงไม่ควรเห็นธรรมะที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้ในส่วนปลีกย่อยว่าเป็นของไม่สำคัญหากว่าธรรมะพระพุทธเจ้าที่ทรงบัญญัติไว้ทุกๆกระทงไม่เป็นของสำคัญแล้วธรรมะสวขาโตที่กล่าวไว้ชอบนั้นก็ไร้ความหมายไม่เป็นประโยชน์อะไรเมื่อสวขาธรรมที่กล่าวไว้ชอบนิยานิกธรรมซึ่งเป็นผลสืบเนื่องก็ต้องปรากฏขึ้นแต่พอนักบวชและนักปฏิบัติแล้วเรื่องความสงบสงัดสถานที่อันไม่พลุกพล่านประกอบความภาคความเพียรอยู่ในสถานที่นั้นเป็นที่เหมาะสมยิ่งนะเพื่อเราจะได้เห็นร่องรอยของจิตใจเราที่ส่งกระแสใจไปสู่อารมณ์ต่างๆได้ชัดเจนมากกว่าสถานที่วุ่นวายสถานที่กล่าวมาทั้งหมดนี้พระพุทธเจ้าได้ทรงดำเนินและปรากฏผลมาเป็นที่พอพระทัยเป็นพระพุทธเจ้าขึ้นมาได้
ฉะนั้นจึงไม่เป็นของล้าสมัยเพราะศาสนธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่ปรากฏว่าบทใดบาทใดได้กลายเป็นธรรมะที่ล้าสมัยไปเมื่อโลกเป็นผู้สนใจปฏิบัติอยู่ต้องได้ผลเป็นลำดับไปส่วนภายนอกคือเรื่องของโลกย่อมขึ้นกับความนิยมขึ้นกับการกับสมัยการหนึ่งเป็นอย่างหนึ่งสมัยหนึ่งเป็นอย่างหนึ่งสมัยหนึ่งนิยมอย่างหนึ่งสมัยหนึ่งนิยมอย่างหนึ่งถ้านิยมอะไรแล้วก็ถือว่าดีในเวลานั้นในการนั้นถ้าขาดความนิยมแล้วสิ่งนั้นแม้จะเคยใช้มาแล้วก็ถือว่าเป็นของไม่ดีเราเดินไปตามตึกบ้านร้านตลาดก็เห็นเขาทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อความนิยมของคนตามธรรมดาของคนฉลาดย่อมหาจริงกับคนโง่เขาจะหาจริงกับคนฉลาดด้วยกันก็ลำบากต้องหาจริงกับคนโง่เดี๋ยวเขาผิดเรื่องอันนั้นขึ้นมาผิดสิ่งนี้ขึ้นมาเราไม่สามารถในความฉลาดจะผิดได้อย่างเขาต้องวิ่งเก่งขันขวาหาเงินหาทองมาซื้อเขาเมื่อช้าไปนานๆก็คนก็เคยกินราคาก็ลดลงเขาก็ต้องคิดใหม่ผิดออกมาใหม่และทำให้คนตื่นเต้นกันอันนั้นน่ะดีอันนี้ว่าดีอุบายต่างๆที่เขาทำขึ้นเช่นนี้ล้วนแล้วตั้งแต่เป็นอุบายวิธีที่จะหาเงินกับคนโง่ทั้งนั้นมีเห็นเขาคิดไปยังไงเราก็นิยมไปตามพอหมดความนิยมแล้วเขาก็พลิกใหม่ไม่เช่นนั้นจะไม่ได้เงินกับเขาพลิกไปอยู่นั่นเมื่อโลกมันไม่แน่นอนอย่างนี้แต่สำหรับธรรมะแล้วมีความแน่นอนเสมอไปลองพิจารณาดูที่ท่านว่าสัจธรรมคำว่าสัจจะไม่เคยละกลายเป็นของปลอมขึ้นมาแม้แต่การใดเลยเป็นของจริงอยู่อย่างนั้นตลอดเวลาใครจะรู้หรือไม่รู้เห็นหรือไม่เห็นก็ตามธรรมะย่อมเป็นของจริงเสมอเช่นทุกข์ใครจะเข้าใจว่าวิธีแก้ไขหรือไม่เข้าใจใครจะรู้ใครจะหลงทุกข์ก็ต้องปรากฏอยู่เช่นนั้นตามสภาพของเขาสมุทัยคือความ สิ่งธรรมชาติที่ผิดผลคือทุกข์ให้ปรากฏขึ้นมาเขาก็ต้องดำเนินไปตามหาทางของเขาถ้ามรรคไม่มีความฉลาดคือสติปัญญาของเราไม่รอบคอบแล้วเรื่องของสมุทัยก็จะเป็นหนามขั้นกลางหรือยอกหัวอกเราอยู่ตลอดเวลาไม่มีวันไหนจะไม่ถูกหนามคือสมุทัยนี่ยอกหัวใจเลยพระพุทธเจ้าเคยถูกหนามยอกหัวใจคือเรื่องของสมุทัยนี้มาเป็นเวลานานจนไม่สามารถจะนับพบชาติได้แต่เมื่อพระองค์มีความฉลาดโดยอุบายวิธีที่เรียกว่ามรรคคือข้อปฏิบัติแล้วจึงสามารถถอดถอนสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นให้ออกจากพระทัยได้กลายเป็นความบริสุทธิ์ขึ้นมามีการกล่าวมาทั้งหมดนี้เป็นเรื่องที่เราได้ทราบด้วยกันและเป็นของมีอยู่กับพวกเราไม่เคยขาดตกบกพร่องอุบายวิธีที่จะกำหนดจิตใจของเราตามร่องรอยแห่งสัจธรรมนี้เราก็เคยได้ยินได้ฟังยังเหลืออยู่ตั้งแต่หน้าที่ที่เราจะต้องปฏิบัติคือภาคปฏิบัติเป็นภาคสำคัญจะทุกข์ยากลำบากในการปฏิบัติเราอย่าถือเป็นอุปสรรคกีดขวางตนเองทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้เกิดขึ้นมาเฉยๆโดยตัวเองไม่ได้ยินเป็นสันขายไม่ว่าเงินว่าทองว่าข้าวว่าของว่าตึกบ้านร้านตลาดใครมีมากมีน้อยต้องเกิดขึ้นจากการขนขวายทั้งนั้นไม่ใช่เกิดขึ้นมาจากการนอนอยู่และไม่ใช่เกิดขึ้นมาจากความเกียจคร้านตัวได้ทราบว่าเกิดขึ้นมาจากความยิ่งเป็นขนขวายซึ่งเนื่องมาจากความขยันหมั่นเพียรนั่นเองเรื่องการปฏิบัติเพื่อตัวเองคือด้านศีลธรรมก็ควรจะถือ เรื่องโลกขึ้นเรานำมาปฏิบัติต่อเปลี่ยนร่างกายถ้าไม่เช่นนั้นเราจะดำเนินตัวของเราไปไม่ตลอดการทุกข์ยากลำบากเป็นหน้าที่
หรือเป็นธรรมดาสำหรับผู้ประกอบการงานถ้าทำอยู่กลางแดดก็ต้องร้อนทำตากฝนก็ต้องหนาวทำในร่มในเมื่อมีภาระที่จะต้องทำก็ต้องลำบากเหมือนกันพูดง่ายๆว่าทำนอกบ้านทำในบ้านทำที่มืดที่แจ้งก็ต้องเป็นงานต้องได้รับความลำบากเช่นเดียวกันเพราะคำว่างานจะอยู่เฉยๆไม่ได้มีเรารักษาศีลธรรมการอบรมจิตใจของตนอย่างนี้ก็ต้องถือว่าเป็นงานอันหนึ่งงานที่เราจะกลั่นกรองจิตใจของเราให้มีความสะอาดให้หมดมลทินนั่นเองเป็นเครื่องกระทบกระเทือนจิตใจของเราให้รับความลำบากเราจึงต้องอาศัยการบำเพ็ญจะทุกข์ยากลำบากเราต้องถือพระพุทธเจ้าเป็นแบบฉบับธรรมะพุทธังสนังคัจฉามิไม่จะถือแต่คำพูดต้องถือในทางปฏิปทาว่าพระพุทธเจ้าดำเนินอย่างไรมีความทุกข์ยากลำบากแค่ไหนจึงกลายเป็นพระพุทธเจ้าขึ้นมาให้เป็นชนะของเราต้องคำนึงถึงปฏิปทาของพระพุทธเจ้านั่นแหละนำปฏิปทามาเป็นที่ยึดของใจเป็นที่ยึดเหนี่ยวของใจมาปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าไม่ใช่จะนำมาเพียงว่าพุทโธความบริสุทธิ์เท่านั้นบ้านจะสูงขนาดไหนก็ต้องมีบันไดพระพุทธเจ้าจะถึงพระพุทธเจ้าก็ต้องมีทางเดิน เราจะเดินตามพระพุทธเจ้าเราก็ต้องดำเนินตามข้อปฏิบัติที่พระองค์ทรงสั่งสอนไว้ยากลำบากเราจะถือว่าเป็นหน้าที่ของใครเพราะกิเลสไม่ใช่ของใครเป็นของเราเกิดขึ้นจากเราทำความเดือดร้อนให้แก่เราทุกทั้งหมดที่มีอยู่ในกายในใจนี่ไม่ใช่ของใครจะเป็นผู้รับผิดชอบและรับภาระนอกจากเรื่องของเราเท่านั้นการจะพยายามแก้ไขเรื่องความทุกข์ความทรมานภายในกายในใจของตนด้วยข้อปฏิบัติเราจะถือว่าเป็นภาระของใครไม่ได้นอกจากจะถือว่าเป็นภาระของเราจะต้องพยายามแบกว่าหรือถอดถอนสิ่งที่เป็นข้าศึกให้หมดไปวันนี้กันนั้นด้วยอำนาจของความภาคความเพียรในภายหลังทั้งหลายจิตในเมื่อได้อาศัยการฝึกฝนทรมานอยู่เป็นประจำแล้วจะเป็นจิตที่มีความพยศขึ้นไปไม่นานต้องเตรียมกายหายพยศเป็นหน้าเป็นลำดับเพราะอำนาจของการฝึกฝนอบรมที่เรียกว่างานประจำยากก็ต้องทำง่ายก็ต้องทำฟุ้งซ่านรำคาญก็ต้องบังคับทุกข์ก็ต้องพยายามแก้ไขเพราะทุกข์มันเกิดกับเราไม่แก้ไขไม่ทราบว่าใครจะแก้ไขให้เราแก้ไขได้มากได้น้อยนั่นแหละเป็นผลของเราเช่นเดียวกับการงานภายนอกเราวิ่งเป็นสงสัยอะไรมากน้อยนั่นเป็นของเราวิ่งเป็นสงสัยภายในได้มากน้อยก็เป็นของเรานี่เรียกงานการเป็นพูดถึงเรื่องทำยากเช่นเดียวกับงานทางโลกแต่จะยากขนาดไหนก็ไม่พ้นไปจากวิสัยของผู้มีความเพียรจะแก้ไขตนเองต้องผ่านพ้นไปได้โดยลำดับจิตที่จะรู้แจ้งเห็นจริงในสิ่งที่ตนมุ่งหมายต้องอาศัยเครื่องบังคับบัญชาสติกับปัญญาศรัทธาความเพียรบังคับกันลงไปคือจุดใดจุดนั้นต้องปรากฏเป็นธรรมขึ้นเรื่องทุกข์จะเป็นทุกข์ไปตลอดกับตลอดกันไม่ได้เมื่อมีสติปัญญาเป็นเครื่องรักษาจิตใจให้พิจารณาเรื่องของทุกข์ไม่เพียงจะรู้เรื่องเพียงของทุกข์เพียงเท่านั้นเรายังอาจสามารถจะรู้เรื่องสาเหตุที่เกิดขึ้นทุกข์ได้ทั้งทางด้านของกายและทางด้านจิตใจเมื่อมีสติปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาหรือเป็นเครื่องบังคับจิตใจอย่าปล่อยจิตใจทั้งตนให้เรื่อยแรงการปล่อยจิตใจทั้งตนให้เป็นไปตามเคยใจนั้นเคยเป็นมานานแล้วด้วยอำนาจแห่งการไม่รู้เท่าทันและการไม่ได้อบรมศึกษาบัดนี้เราเป็นนักอบรมศึกษาได้ทราบจากครูบาอาจารย์มาหลายท่านแล้วเองว่าวิธีจะปฏิบัติอย่างไรเราก็ทราบมาแล้วเวลานี้เหลืออยู่แต่วันหน้าที่เราจะปฏิบัติตามที่ภาคปฏิบัติเป็นภาคสำคัญเราอย่าท้อถอยทุกข์ไม่ได้ลึกไม่ได้อยู่ก้นภูเขาลูกไหน
และไม่อยู่บนเมฆบนหมอกที่ไหนพอจะเป็นสิ่งที่เหลือวิสัยสมุทัยที่เรียกว่าแดนเกิดแห่งทุกข์ก็ไม่หนีจากหัวใจเกิดขึ้นจากที่นั่นใจก็ไม่อยู่ที่ไหนนอกจากจิตกับใจความภาคความเพียรที่จะมาแก้ไขเรื่องของทุกข์ก็ดีสติปัญญาที่พิจารณาเรื่องของทุกข์ของสมุทัยก็ดีก็เกิดขึ้นจากใจดวงเดียวกันนำมาประกอบแก้ไขกันให้ได้ถ้าเรายังแก้ไขเราไม่ได้เรื่องกองทุกข์ในวันหน้ากองทุกข์ในชาติหน้าจะไม่ใช่ของใครจะเป็นเรื่องของเราเราผ่านมามากน้อยเป็นเรื่องของเราเราจะผ่านไปในอนาคตการข้างหน้าจะเป็นเรื่องของใครไม่มีทั้งนั้นนอกจากจะเป็นเรื่องของเราคนเดียวฉะนั้นปัจจุบันนี้เราได้ เรียนพร้อมแล้วที่จะลบกับสิ่งที่เป็นข้าศึกภายในใจตนเองด้วยข้อปฏิบัติคือศีลสมาธิปัญญาจงเป็นผู้มีศรัทธาวิริยะความภาคความเพียรกำหนดลงไปในท่อนแห่งกายโดยสติโดยปัญญาไม่ให้หนีจากบริเวณแห่งสัจธรรมนี้เรื่องสัจธรรมทั้งหมดที่เราเคยได้ยินได้ฟังมาจากพระพุทธเจ้าจะกลายเป็นของจริงขึ้นภายในใจของเราที่ได้พยายามพิจารณาไม่หยุดยั้งนี้โดยแน่นอนเมื่อเห็นทุกข์จะไม่ถอนทุกข์ได้มีหรือรู้เรื่องของสมุทัยดับไม่ได้จะมีอย่างนี้ธรรมะมรรคก็เหมือนกับจอบกับเสียมกับมีดกับขวานฟาดฟันลงไปขุดค้นลงไปไม่ได้ลึกได้ตื้นอยู่ภายในตัวของเราสำคัญคือการบังคับจิตใจไม่ให้เป็นไปตามเธอใจให้อยู่ในกรอบของเราผู้เป็นครูสอนครับต้องรู้ทุกเกิดขึ้นแง่ไหนต้องรู้สมุทัยมีอยู่ที่ไหนก็ต้องรู้คิดไปเรื่องอะไรถ้ามีสติปัญญาอยู่แล้วแม้จะคิดไปก็ต้องดับจะพุ่งเฟ้อต่อไปอีกไม่ได้นอกจากเราจะเขินให้เขามีกำลังกล้าขึ้นไปนั้นเราจึงจะมีทางแก้ไขได้ถ้าเราพยายามแก้ไขอยู่เช่นนี้เรื่องของทุกข์ของสมุทัยก็มีทางก้าวเดินลุกข้ามบนที่กะเราไปได้ข้อสำคัญคือความจริงตั้งตนลงให้เป็นคนมีความจริงต่อตนเองอย่าโกหกสถานที่ว่าจะทำที่นี่แล้วคาดหมายไปเสียว่าจะทำที่อื่นมีเรียกโกหกไปเลยอย่าโกหกเวลาจะทำเวลาไหนให้ทราบลงไปในเวลานั้นเป็นปัจจุบันอยู่เสมอผู้ใดเป็นผู้มีจิตปัจจุบันสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องกันอยู่กับกายกับใจแล้วผู้นั้นคือว่าเป็นผู้มีความเพียรอยู่ตลอดเวลาเรื่องของทุกข์ของสมุทัยที่เคยได้ยินมาเป็นเวลานานนั้นจะปรากฏขึ้นภายในหัวใจว่าทุกข์กับสมุทัยนิโรธมรรคจะปรากฏขึ้นที่หัวใจดวงนี้และชัดขึ้นทีนี้มีก็ได้เทศให้มีเพื่อนมาฟังมาเป็นเวลานานอยากให้รู้ให้เข้าใจว่าทุกข์ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้เป็นอย่างไรแน่สมุทัยเป็นอย่างไรวิธีรื้อถอนสมุทัยนั้นรื้อถอนอย่างไรเมื่อรื้อถอนได้แล้วผลเป็นอย่างไรธรรมนิโรธะดับทุกข์นั้นดับอย่างเรื่องที่กล่าวมาทั้งหมดนี้เป็นหน้าที่ของเราจะรู้จะแก้ไขจะดับไม่มีอยู่ที่ไหนทำไมจึงจะค้นไม่พบหาไม่เจอดูให้หมดในส่วนสกุลกายดูข้างนอกดูข้างในที่กายดูด้วยปัญญาข้างบนข้างล่างให้เห็นชัดในทางปัญญานั้นเป็นแน่ที่สุดเมื่อเห็นชัดแล้วเรื่องธรรมอุปาทานนั้นจะไม่ต้องล่าต้องถอยกันโดยการบังคับแต่จะเป็นเรื่องล่าถอยออกมาด้วยความรู้เห็นจริงเห็นจริงของตนเองถ้าอุปาทานไม่ใช่จะถือมั่นเอาเฉยๆต้องถือมั่นด้วยมีเหตุไม่มีเหตุจะถือมั่นกันไม่ได้เมื่อรู้เหตุรู้ผลชัดเจนแล้วจะถือมั่นกันไม่ได้เหมือนกันก็ต้องถอนออกมาเรื่องวัฏจักรอย่ามองให้มากและไกล
จะเป็นบ่อแห่งความกังวลเรื่องการเกิดการตายอย่ามองข้ามหัวใจความหมุนเวียนที่ไหนอย่ามองข้ามหัวใจผู้เป็นเจ้าวัฏฏะเรื่องกิเลสตัณหามากน้อยอย่ามองข้ามหัวใจเรื่องหัวใจเป็นเรื่องใหญ่โตที่สุดศาสนธรรมวางลงที่หัวใจสอนกันลงที่นี่ให้กำหนดพิจารณาดูที่นี่ใจมีความเกี่ยวข้องกับสิ่งใดให้พิจารณาสิ่งที่ใจเกี่ยวข้องจนหายสงสัยใจจะไม่มีความกังวลต่อไปเหมือนการพิจารณาเรื่องส่วนร่างกายทั้งหมดก็เพราะเป็นบอกเกิดแห่งความกังวลของใจจึงต้องให้พิจารณาเมื่อใจได้พิจารณาเห็นแจ้งชัดในส่วนแห่งร่างกายนี้ทุกส่วนแล้วถอนอุปทานออกมาได้แล้วใจจะมีความกังวลในส่วนร่างกายนี้ต่อไปอีกไม่ได้เรื่องของจิตก็เหมือนกันสิ่งที่จะเกิดขึ้นจากจิตโดยเฉพาะก็คือเรื่องความสุขความทุกข์เฉยๆความจดจำได้หมายรู้ความปรุงความคิดของใจความรับรู้ที่เป็นแสดงอาการกระเพื่อมในเมื่อมีสิ่งมากระทบเขาเรียกว่าวิญญาณนี่เป็นสิ่งที่เกิดดับอยู่กับใจธรรมชาติที่รู้จริงๆนั้นไม่มีการเกิดกันหรอกแต่สิ่งที่เป็นการกระเพื่อมนั้นเป็นสิ่งที่เกิดและดับได้ความกระเพื่อมแปลว่าการเกิดขึ้นการหยุดกระเพื่อมแปลว่าการดับเกิดขึ้นมาจากใจสภาพที่เกิดที่ดับนี้เราจะถือเป็นเราอย่างไรโดยมากที่กองทุกข์มันท่วมทับจิตใจของเราก็เพราะเราถือสิ่งที่เกิดที่ดับไม่ว่าส่วนภายนอกภายในนี้ว่าเป็นเราเป็นของเราเมื่อสิ่งใดมีความเอ็นเอียงลึกผิดแปลกจากความสงวนหรือการปักปันจิตเด่นให้ตนเอาไว้บ้างก็กลายเป็นทุกข์หรือเอ็นเอียงไปตามเขาเพียงเขาเอ็นเอียงใจก็ล้มละลายไปเสียแล้วเราจะหาบ่อเกิดแห่งทุกข์มาจากที่ไหน เมื่อเราถือสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ว่าเป็นเราทั้งสิ้นก็หาทางเดินไม่ได้เพราะกายทั้งหมดเมื่อเราถือเป็นเราเจ็บปวดที่ไหนก็ต้องเดือดร้อนเพราะเราเป็นผู้ป่วยเราเป็นผู้เจ็บเราเป็นผู้ลำบากเราไม่เห็นว่าสภาพของกายเป็นอย่างไรจากใจเราไม่เห็นสภาพของสุขทุกข์เวทนาคือเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นสภาพหนึ่งจากใจเราถือเอาสิ่งเหล่านี้ทั้งรุ่นมากลายมาให้เป็นของเราเมื่อสิ่งเหล่านี้มีเขาเดินไปตามสายทางของเขาเราจึงมีความเดือดร้อนทั้งวันทั้งคืน เข้าประมาแล้วเหมือนกันก็ว่าแม่ไก่ได้ลูกเป็ดเขาเคยเล่นน้ำเมื่อแม่ไก่พาไปเที่ยวเล่นตามดินสระพอลูกเป็ดเห็นน้ำเขาก็วิ่งลงน้ำแหลกบ้าในน้ำแม่ตัวเป็ดตัวลูกเป็นจะตายก็วิ่งเล่ร่อนอยู่บนฝั่งลักษณะของธาตุของขันธ์คือทั้งธาตุสี่ทั้งขันธ์สี่ธาตุสี่คือดินน้ำลมไฟขันธ์สี่คือเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเขาเดินไปตามหน้าที่ของเขาเช่นเดียวกับลูกเป็ดเที่ยวเล่นน้ำเราก็หลงกิริยาของเขาที่เป็นไปเสียเดือดร้อนไปตามวุ่นวายไปตามเรื่องทุกข์ปรากฏขึ้นที่ไหนก็วุ่นไปหมดเพราะเห็นว่าเราเป็นทุกข์นั่นเพราะฉะนั้นเราจึงหาความสุขไม่ได้การพิจารณาด้วยปัญญาก็เห็นก็เพื่อจะให้เห็นสภาพสิ่งเหล่านี้ว่าเป็นส่วนหนึ่งต่างหากไม่ใช่เป็นจิตที่แท้จริงกายที่ให้ชื่อว่ากายนี้ก็ออกมาจากธาตุสี่ดินน้ำลมไฟประชุมกันเข้าเรียกว่าธาตุแต่ก็แตกเป็นดินน้ำธาตุสี่เป็นดินน้ำลมไฟตามเดิมเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเกิดแล้วดับไปเกิดแล้วดับไปนั่นเราจะหาจิตที่แท้จริงของเขาที่ไหนรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่ใช่เป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกเต้าเหล่าคอเป็นญาตินี่เป็นสามีของผู้ใดเขาไม่เคยมาปักปันจุดแดนเกี่ยวข้องกับเราแต่เราไปปักปันจุดแดนกับเขาว่านั่นเป็นเรานั่นเป็นของเราเมื่อสิ่งทั้งหลายนั้นดำเนินตามร่องรอยหรือตามสายทางของเขาเราจึงเดือดร้อนเพราะเราไม่รู้จริงตามสิ่งอย่างนี้ใจที่ว่าเป็นของไม่ตายนั้นก็เลยกลายเป็นของล้มลุกคลุกคลานเดือดร้อนอยู่ตลอดทั้งวันทั้งคืนหาเวลาตั้งเนื้อตั้งตัวไม่ได้เพราะหลงไปสิ่งที่ตามสิ่งที่เกิดดับใจซึ่งเป็นของไม่เกิดไม่ดับก็เลยกลายเป็นของล้มอยู่ทั้งวันทั้งคืนตั้งความสงบไม่ได้เลยนั่นเพราะถือสิ่งนั้นมาเป็นตนพอเขาเอียงอันนี้ก็ล้ม
พออาการใดเอียงขึ้นมาอันนี้ก็ล้มจิตมีแต่ล้มลุกคลุกคลานอยู่ตลอดเวลาหาความสุขที่ไหนไม่มีนั่นแสดงว่าหาอริยสัจไม่เจอถ้าหาอริยสัจเจอเรื่องของทุกข์ก็เป็นเรื่องของทุกข์เกิดก็เป็นเรื่องของทุกข์ดับแล้วจะเป็นเรื่องของอะไรนั่นเกิดก็ต้องทุกข์เกิดดับก็ต้องทุกข์ดับต่างหากไม่ใช่เราดับนั่นกายเกิดกายก็ดับเป็นเรื่องของกายนั่นกายตั้งขึ้นกายแตกไปเป็นเรื่องของกายเวทนาความสุขความทุกข์เฉยเกิดขึ้นตั้งขึ้นดับไปเป็นเรื่องของเวทนาสัญญาเกิดขึ้นคือความจำได้หมายรู้เกิดขึ้นเขาดับไปเป็นเรื่องของเขาสังขารความคิดขึ้นปรากฏขึ้นดับไปเป็นเรื่องของสังขารวิญญาณเกิดขึ้นดับไปเป็นเรื่องของวิญญาณเรื่องของเราผู้รู้ความเกิดความดับของเขานั้นเป็นเรื่องของเราให้รู้รอบกันอย่างนี้คือว่าเป็นผู้มีสติเป็นผู้มีปัญญาจับพลาดสิ่งแล้วทั้งหลายเหล่านี้ออกจากจิตใจจะเป็นใจที่บริสุทธิ์ขึ้นมาได้เพราะอำนาจแห่งปัญญาที่ใจกล้าที่คายดูให้ชัดว่าอะไรเป็นเราอะไรเป็นของเราอย่างนั้นนี่นั่นท่านเรียกว่าปัญญาให้ภาคกันออกอย่างนี้โดยวิธีแยกภาคของปัญญาภาคมันนี้ภาคมันหน้าภาคอยู่ตลอดเวลาพิจารณาที่คายดูอยู่เสมอนั่นท่านเรียกว่าความเพียรเพื่อจะรื้อถอนแยกย้ายตนเองกับสิ่งที่มาคุกเขานี้ให้ออกเป็นคนละชิ้นอันออกจากกันมันจะไม่ได้มีความกังวลต่อกันที่กล่าวมานี้เป็นประเภทอันหนึ่งคือประเภทของกายประเภทของนามธรรมแต่ประเภทที่เป็นยาพิษแทรกอยู่ภายในจิตจริงๆนั่นเป็นประเภทที่ละเอียดจึงควรจะใช้ปัญญายังลงไปในจิตนั้นเองให้เห็นชัดเจนเช่นเดียวกับสภาวะทั้งหลายว่าธรรมชาติอันนั้นก็มีดับมีเกิดมีดับมีเศร้าหมองมีผ่องใสมีสุขมีทุกข์อยู่เราก็จะถือว่าเป็นเราอีกถ้าหลงตรงจับอันนั้นแล้วก็คือว่าเราเป็นตัวตรงจับพิจารณาที่คลายลงไปโดยทางปัญญาให้เห็นครับความสงสัยก็ต้องมีฐานที่เกิดความเศร้าหมองก็ต้องมีฐานที่เกิดมีฐานที่อยู่ความสุขความทุกข์ซึ่งเกิดขึ้นยังมาจากสิ่งนั้นอันเป็นของละเอียดก็ต้องมีฐานที่เกิดสิ่งเหล่านี้เป็นส่วนละเอียดแต่ก็เป็นเรื่องของสมมติเช่นเดียวกับสภาวะที่ได้พิจารณาผ่านมาแล้วเราจะถือเอานี่แหละท่านเรียกพลังแห่งวัฏฏะมันอยู่ที่ตรงนี้การเกิดการตายมีอันนี้เป็นตัวเหตุที่ให้ชื่อว่าวัฏฏะก็คืออันนี้เป็นตัวหมุนเองยังหลงร่องรอยของตนเองเหยียบย่ำแล้วเหยียบย่ำแล้วจนไม่มีร่องรอยคือหาร่องรอยไม่ได้เหยียบที่ไหนก็มีแต่ร่องรอยตัวเองไม่ทราบว่ารอยใหม่รอยเก่าพบใหม่พบเก่าตายซ้ำตายซากตายทับตายถมตายอยู่ทั้งวันทั้งคืนตั้งกับตั้งกันเรื่องของจิตนี่เองพิจารณาให้เห็นชัดด้วยปัญญาแล้วเรื่องของภพของชาติของยาพิษอันนี้ก็จะแตกกระจายไปด้วยอำนาจของปัญญาสมมุติจึงจะหมดไปเมื่อสมมุติหมดสิ้นไปแล้วเพราะอำนาจปัญญาที่ทำลายเรื่องวิมุตติจึงจะเห็นได้อย่างชัดเจนนั่นหมดความภาคความหมายเรื่องของวัฏฏะก็ยุติกันได้ในจุดนั้นเรื่องการเกิดการตายได้ยินแต่ใครพูดก็ตามแต่หลักทั้งการเกิดการตายเราได้เห็นด้วยใจทั้งนั้นเราจะวิตกกังวลไปที่ไหนการกลัวตายจะกลัวกันที่ไหนเมื่อเราทราบชัดแล้วว่าอะไรเกิดแน่อะไรตายแน่อะไรไม่เกิดอะไรไม่ตายแน่เราก็ทราบครับวิธีถอดถอนตนออกจากความเกิดความตายนั้นถอดถอนโดยวิธีไหนเราก็ทราบแล้วด้วยเป็นผู้ที่ถอดถอนตนได้อย่างสมบูรณ์แล้วด้วยแล้วความหมั่นไหวจะมีมาจากที่ไหนจะเกิดขึ้นจากอะไรเพราะแดนแห่งความหมั่นไหวก็คือหลักแห่งอวิชชาคือความหลงตนเองได้ถูกทำลายไปเลยและกลายเป็นความฉลาดรอบตัวขึ้นมา
โดยหลักธรรมชาตินี่เราจะหาภพหาชาติมาจากที่อยู่ที่ไหนก็ทราบว่าหมดเรื่องนั่งอยู่ก็ทราบนอนอยู่ก็ทราบตายไปแล้วจะไปหลงที่ไหนไม่มีที่หลงในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ก็มีอะไรมาสืบต่อจิตใจให้เป็นการกระเตื้องหรือมีเชื่ออีกต่อไปตายแล้วจะหาเชื่อมาจากที่นี่คำว่าสันติโกต้องเห็นแจ้งเห็นชัดดังนี้ที่ว่าเป็นผู้รู้สัจธรรมของพระพุทธเจ้าสัจธรรมอันนี้กับสัจธรรมของพระพุทธเจ้าไม่ผิดแปลกอันใดกันเลยเมื่อสัจธรรมไม่ผิดแปลกกันแล้วคำว่าวิมุตตินิพพานจะมีความผิดแปลกกันที่ตรงนี้ก็ต้องเป็นธรรมชาติที่หลุดพ้นจากทุกข์ด้วยจิตโดยสิ้นเชิงเหมือนกันขอให้ท่านนักปฏิบัติทั้งหลายทำความสนใจต่อปมแห่งมรรคที่มีในตัวทั้งหลายพยายามแบบว่าจะเห็นอิริยาบถทั้งสี่ว่าเป็นความสะดวกกายสบายใจแล้วเป็นเหตุให้เกิดจะเป็นการลืมเนื้อลืมตัวทำให้เนิ่นช้านอกจากการทำให้เนิ่นช้าแล้วยังทำให้เสียผลประโยชน์ที่ตนจะพึงได้พึงเป็นอีกไม่เป็นประโยชน์อะไรเลยการเกิดตายใครมีการร่ำเรียนอะไรบ้างมีผลประโยชน์อย่างไรบ้างเกิดขึ้นจากการเกิดตายเราเคยเห็นอยู่แล้วว่าบ่นกันทั้งโลกเพราะเรื่องการเกิดเป็นสาเหตุทุกสิ่งจึงต้องตามมาความได้ความเสียเป็นธรรมดาของโลกเพราะเรื่องของความเกิดเป็นคติของโลกอยู่แล้วแล้วเราจะหาคติของธรรมที่บริสุทธิ์วิมุตติธรรมมาจากเรื่องเกิดเรื่องตายและจากเรื่องความหลงเกิดหลงตายนี้มาจากที่ไหนไม่นอกจากพยายามแบบป้ายตัวของตัวให้พ้นไปเสียโดยเด็ดขาดแล้วเท่านั้นเราจะมีทางมีความสุขกายสบายใจนั่งอยู่ที่ไหนก็สบายทุกเรื่องร่างกายเอาทุกไปแตกไปมันแค่เพียงร่างกายไม่สามารถจะตึงต้านถึงจิตใจที่บริสุทธิ์ได้เลยปัจจุบันก็เห็นชัดอยู่เป็นอนาคตจะหลงที่ไหนไม่มีโคตรโค้งที่ไหนอีกเมื่อปัจจุบันคงแน่อยู่กับความจริงนี่ถ้าผู้ปฏิบัติตั้งจิตตั้งใจทำจริงๆต้องปรากฏเช่นนี้ไม่ว่าครั้งไหนไม่ว่าครั้งพุทธเจ้าไม่ว่าครั้งนี้ถ้าจะทำเป็นอันเดียวกันไม่เคยปลอมตัวมาจากที่ไหนเป็นความจริงจากพระพุทธเจ้าที่สอนมาแล้วทุกประการผู้ปฏิบัติให้จริงแน่ๆตามหลักธรรมของพระพุทธเจ้าแล้วจะกลายเป็นผู้ปลอมขึ้นมาไม่มีเลยขอเป็นทางการทำความสนใจอยู่ที่ไหนให้เป็นไปด้วยความเพียรตะเกียกตะกายเพื่อจะหลุดพ้นนั้นเป็นเพราะทางที่ชอบทำคือว่าเราได้ตามพระเดชพระพุทธเจ้าโดยปฏิปทาทำอาหารลื่นเลยต่อการถอดถอนตนเองให้พ้นไปในโอกาสนั้นก็ทำมาตีกันขอจึงพระศรีรัตนตรัยที่พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์จึงอธิบายมาหาทั้งหลายให้มีความสะดวกกายสบายใจในการปฏิบัติตนเพื่อถึงจุดหมายปลายทางได้ด้วยความสะดวกโดยทั่วหน้า